ขณะนี้ท่านกำลังชมการเดินแบบของสุภาพสตรีกิติมศักดิ์นะคะที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดงานเทศกาลอาหารของทะเลเทศบาลนครสงขลาครั้งที่ 17 ค่ะแล้วก็ที่กำลังเดินอยู่นี้นะคะก็